2 ทุ่ม 3 ทุ่มตัววันนี้วิ่งครบรอบออกจาก2 ทุ่ม 47วันนี้2 ทุ่ม 53 10 นาทีวิ่งรอบนึงอีก1 แก้วท้ายแล้วกลับไปแต่กำลังลุยน้ำ